กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งแก่ชรามากแล้วชายหนุ่มไม่มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเขาชอบชีวิตที่เป็นอิสระอยากทำอะไรก็ได้ทำตามใจปรารถนาแม่ของชายหนุ่มจึงมักพร่ำบอกอยู่เสมอว่าเหตุใดเจ้ามิหางานทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนคนอื่นเขาเสียทีเราไม่จำเป็นต้องทำตามกระแสสังคมหรอกครับท่านแม่คนเราเกิดมาเดี๋ยวก็ตายควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่างที่ตนเองปรารถนาจะดีกว่าสิ่งที่ชายหนุ่มชอบทำเป็นประจำคือการตกปลาปล่อยอารมณ์ไปวันๆเขาคิดว่านี่คือความสุขในชีวิตแล้ววันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มนั่งตกปลาอยู่นั้นก็ได้มีเศรษฐีคนหนึ่งมานั่งตกปลาอยู่ข้างๆข้าขอนั่งตกปลาโดยคนนะพ่อหนุ่มตามสบายเลยครับที่นี่ใครจะทำอะไรก็ทำชายหนุ่มมองไปที่เศรษฐีแล้วก็ได้ถามไปว่าท่านเศรษฐีเหตุใดข้าไม่เคยเห็นท่านมาตกปลาที่นี่มาก่อนเลยอ๋อข้าเพิ่งได้มีโอกาสนะปกติข้าต้องทำงานต้องเดินทางไปหลายที่เลยไม่ค่อยมีเวลาเมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็ได้ถามด้วยความสงสัยว่าแล้วที่ผ่านมาท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ทำอะไรอย่างนั้นหรือก็ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างกิจการและสร้างธุรกิจนะสิเหตุใดต้องลำบากเช่นนั้นเพื่อจะได้มีเงินทองมากพอที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ปรารถนาแล้วชีวิตที่ท่านปรารถนาคืออะไรอย่างนั้นหรือก็คือการได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องเร่งรีบอย่างมานั่งตกปลาสบายอารมณ์แบบนี้อย่างไรล่ะนี่แหละนะพวกทำตามกระแสสังคมออกไปไขว่คว้าอะไรตั้งมากมายสุดท้ายเพิ่งรู้ว่าความสุขของชีวิตมันแสนเรียบง่ายแค่ได้นั่งตกปลาสบายอารมณ์ก็มีความสุขได้แล้วก็ถูกของเจ้าพวกเขานั่งตกปลาไปสักพักใหญ่ชายหนุ่มก็ได้ปลาตามที่ต้องการจึงขอตัวจากไปเอาล่ะวันนี้ข้าได้ปลาพอแล้วข้าไปแหละนะขณะที่เดินไปชายหนุ่มได้ชะโงกดูที่กะละมังของเศรษฐีก็เห็นว่ายังไม่ได้ปลาเลยสักตัวเดียวท่านยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนี่นะต้องฝึกสักหน่อยนะข้าตอนใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละชายตกปลากับเศรษฐีหลายปีผ่านไปการดำเนินชีวิตของชายหนุ่มยังคงเป็นไปเหมือนเช่นเดิมเว้นเสียแต่ว่าแม่ของชายหนุ่มได้ตายจากไปชายหนุ่มยังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการตกปลาอย่างที่เคยเป็นเขามักจะมีโอกาสได้พบเจอกับเศรษฐีตอนที่กำลังตกปลาอยู่บ่อยครั้งวันนี้ก็เช่นกันแต่วันนี้ชายหนุ่มตกปลาไม่ได้เหมือนเคยทำไมวันนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะนี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วจนในที่สุดเย็นวันนั้นชายหนุ่มก็ไม่สามารถตกปลาได้เลยสักตัวเดียวเอาล่ะนี่ก็เย็นแล้ววันนี้คงต้องกลับบ้านมือเปล่าเย็นนี้คงต้องทนหิวสักวันชายหนุ่มพูดแล้วก็ได้ชะโงกไปมองที่กะละมังของเศรษฐีก็เห็นว่าเศรษฐีเองก็ยังตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเช่นกันท่านก็ตกไม่ได้เหมือนกันหรือนี่เศรษฐีก็ลุกขึ้นเพื่อจะเก็บของกลับเช่นกันมิเป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่วันต่อมาเมื่อชายหนุ่มได้มาตกปลาที่ท่าน้ำแห่งเดิมเขาก็ได้พบกับเศรษฐีอีกเหมือนเคยแต่วันนี้ก็ยังคงเหมือนกับเมื่อวานชายหนุ่มนั่งตกปลาอยู่นานก็ยังไม่ได้ปลาอีกเหมือนเคยจนชายหนุ่มเริ่มหัวเสียเหตุใดเดี๋ยวนี้ปลามันตกยากจังนะมิค่อยได้ปลาเยอะเหมือนเมื่อก่อนเลยนี่ตกไม่ได้มา2 วันแล้วชายหนุ่มพูดแล้วก็ได้มองไปที่เศรษฐีเขาเห็นเศรษฐียังคงนั่งตกปลาต่อไปอย่างไม่ทุกข์ร้อนอันใดจึงได้ชะโงกไปมองที่กะละมังของเศรษฐีก็เห็นว่าเศรษฐีเองก็ยังตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเช่นกันชายหนุ่มจึงได้ถามเศรษฐีด้วยความสงสัยว่า
นี่ท่านเศรษฐีท่านมิรู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลยอย่างนั้นหรือที่ตกปลามิได้ข้าตกปลากับท่านมาหลายครั้งก็เห็นท่านมิได้ปลาสักตัวอยู่ร่ำไปเศรษฐีได้ฟังก็ได้ตอบอย่างใจเย็นว่าจะให้ทุกข์ร้อนไปใหญ่จะทุกข์ร้อนหรือไม่ก็มิได้ทำให้ได้ปลาอยู่ดีวันนี้มิได้พรุ่งนี้ก็มาใหม่ชายหนุ่มได้ฟังก็เห็นด้วยวันนั้นพวกเขาก็พากันกลับไปโดยที่ไม่ได้ปลาอีกตามเคยหลายวันผ่านไปชายหนุ่มและเศรษฐีก็ยังคงมานั่งตกปลาที่ท่าน้ำแห่งเดิมแต่มาทีไรก็ไม่ได้ปลาสักทีจนชายหนุ่มรู้สึกท้อและอิดโรยข้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเพราะตกปลาไม่ได้เลยท่านเศรษฐีท่านไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลยจริงๆอย่างนั้นหรือที่ตกปลาไม่ได้เลยเศรษฐีได้ฟังก็ยังคงพูดประโยคเดิมจะให้ทุกข์ร้อนไปใหญ่เราจะทุกข์ร้อนหรือไม่ก็ไม่ได้ทำให้ได้ปลาอยู่ดีวันนี้มิได้พรุ่งนี้ก็มาใหม่แต่ว่าขืนเป็นอยู่แบบนี้มีหวังได้อดตายเป็นแน่เมื่อก่อนปลาแถวนี้ชุกชุมตกได้วันละหลายๆตัวแต่หลังๆก็เริ่มลดลงจนตกแทบไม่ได้เลยข้าได้ข่าวมาว่าทางการได้มีการสร้างเขื่อนใกล้ๆนี่ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนไปจึงอาจทำให้ปลาไม่มาที่นี่เหมือนเดิมอ้าวท่านรู้เช่นนี้แล้วเหตุใดท่านยังมานั่งตกปลาอยู่อีกข้ามาที่นี่เพื่อให้สบายใจไม่ได้มาเพื่อให้เป็นทุกข์ใจตกปลาไม่ได้แล้วท่านสบายใจได้อย่างไรแม้ข้ากับเจ้าจะมาตกปลาเหมือนกันแต่จุดประสงค์นั้นต่างกันตกปลาเหมือนกันแล้วจุดประสงค์มันจะต่างกันได้อย่างไรข้ามาตกปลาเพื่อผ่อนคลายจะได้ปลาหรือไม่จึงไม่ได้สำคัญอะไรแต่เจ้ามาตกปลาเพื่อเลี้ยงชีพหากวันไหนตกไม่ได้ย่อมเดือดร้อนย่อมส่งผลต่อการดำเนินชีวิตเมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็ได้หวนคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเขาท่านแม่วันนี้ข้าตกปลาไม่ได้อีกแล้วมิเป็นไรหรอกลูกตกได้ไม่ได้แม่ก็มีข้าวให้เจ้ากินเสมอนั่นแหละมาเร็วมากินข้าวสิครับดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเมื่อก่อนนั้นท่านแม่คอยอุ้มชูข้าอยู่ตลอดข้าจึงคิดว่ายุทธภพนั้นแสนง่ายดายคนเราไม่ต้องการอะไรมากมายแค่กินอยู่ไปวันๆก็เพียงพอแล้วมิจำเป็นต้องดิ้นรนขวนขวายให้วุ่นวายใจท่านแม่ของข้าพร่ำสอนอย่างไรก็มิฟังเจ้าน่าจะขยันทำการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวบ้างนะท่านแม่นี่ชอบวุ่นวายกับข้าเสียจริงบัดนี้ข้าได้เห็นแล้วว่ายุทธภพมิได้ง่ายดายเช่นนั้นที่ท่านแม่ของเจ้าพร่ำสอนนั้นถูกต้องแล้วคนเรามิได้มีเรี่ยวแรงทำงานไปได้ตลอดจึงต้องขยันขวนขวายสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองเก็บออมไว้เพื่อใช้ยามจำเป็นยามเจ็บป่วยยามแก่เฒ่ายามที่มิมีเรี่ยวแรงทำงานได้เหมือนเดิมเมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็เข้าใจในที่สุดวันนั้นแม้ชายหนุ่มจะไม่ได้ปลากลับไปอีกเหมือนเคยแต่เขาได้รับบทเรียนอันมีค่าที่ช่วยให้เขามองเห็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตใหม่วันนั้นก่อนจากกันชายหนุ่มได้ถามเศรษฐีอีกคำถามหนึ่งว่าข้ายังมีข้อสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่าหากข้ามิสามารถประสบความสำเร็จเหมือนอย่างท่านได้ข้าจะไม่มีโอกาสได้มีความสุขได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาได้เลยอย่างนั้นหรือก็ไม่ถึงกับว่าต้องรอให้ประสบความสำเร็จสูงสุดเลยถึงค่อยทำตามสิ่งที่ปรารถนาได้ความสำเร็จมีได้หลายระยะความฝันก็มีได้หลายระยะเช่นกันเพียงจัดสรรแบ่งระยะให้เป็นชีวิตเจ้าก็จะมีความสุขได้เช่นกันตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มก็เลิกเป็นคนตกปลาและปรับเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิตใหม่หันไปประกอบสัมมาอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวเอาการเอางานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตแม้เขาจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาก็ยังมีความสุขได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขตามฐานะตามอัตภาพตามระยะความสำเร็จที่เขาได้ไปถึงปัญญายุทธจากเรื่องนี้โลกนี้ไม่ได้มีความแน่นอนแม้วันนี้เราคิดว่าดีอยู่แล้วแต่วันข้างหน้าอาจเปลี่ยนไปได้ทุกเมื่อสิ่งที่เคยได้อาจจะไม่ได้สิ่งที่เคยดีอาจจะไม่ดีการวางแผนชีวิตจึงควรคิดเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไว้ด้วยเสมอการขยันขวนขวายเก็บออมและสร้างฐานะให้มั่นคงจึงเป็นแนวทางหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่งพอที่จะฝ่าพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นได้อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ
หลายวันต่อมาชายหนุ่มก็ได้กลับไปตกปลาที่ท่าน้ำแห่งเดิมอีกครั้งและเขาก็ได้พบกับเศรษฐีอีกเหมือนเคยอ้าวท่านเศรษฐีท่านยังคงมาตกปลาที่ท่าน้ำแห่งนี้อยู่อีกหรือถูกต้องแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วพอได้บ้างหรือไม่ก็ไม่ได้เหมือนเคยนั่นแหละว่าแต่เจ้าประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วอย่างนั้นหรือถึงได้กลับมาตกปลาอีกได้ยังหรอกครับแต่ข้าคิดว่าการได้ผ่อนคลายพักผ่อนมันไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะทำได้แค่เราจัดสรรเวลาให้ก็สามารถทำได้แล้วชีวิตจะได้มีพลังไปสู้ต่อก็ถูกของเจ้าชายหนุ่มได้เหลือบมองไปที่อุปกรณ์การตกปลาที่เศรษฐีเอามาก็เกิดความสงสัยว่าข้าเพิ่งสังเกตว่าท่านมาตกปลาทีไรก็ไม่เห็นท่านเอาเหยื่อมาเลยแล้วมันจะตกปลาได้อยู่หรือฮ่าก็ตกไม่ได้นะสิข้าก็บอกเจ้าแล้วอย่างไรว่าจุดประสงค์ที่ข้ามาตกปลาไม่ได้อยากได้ปลาแต่ข้ามาเพื่อผ่อนคลายการตกปลาแต่ไม่ได้ปลามันผ่อนคลายอย่างไรอย่างนั้นหรือแค่ได้ซึมซับบรรยากาศดีๆได้ฟังเสียงนกเสียงไม้เสียงคลื่นลมได้สังเกตเห็นสีหน้าผู้คนได้พูดคุยกับผู้คนบ้างแค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วมิใช่หรือที่สำคัญมิบาปด้วยถูกของท่านจริงๆปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง